ย็นมารับด้วยเด้อมันมาส่งแล้วก็มารับด้วยเย็นหรอหุ้ยเย็นอีกนี่ทางขึ้นใช่หรอตาเปล่ามันกลางคืนลมมันแรงเปียกก็เปียกหัวทิ่มนะหัวทิ่มเลยโซมาเทรวมกันก่อนกินแรงเอาจะเอานี่ออกก่อนเอาเยอะออกก่อนเดี๋ยวจะดองปลาไว้น้ำใหม่คนเดียวได้เยอะจะได้ดูมีอะไรไม่ใช่เป็นตัวเดียวนะโซ่ข้างปานได้ปลาละตัวกินได้กาดต่อยาวๆเขียนมาตามปลาดีกว่ามายังปลาเหลืองเปล่าเบี่ยงมีกล้องใหญ่เลยไม่ยอมเจ๊ไม่ยอมมาโชว์เลยโอ้ยนี่แหละปลาแบบนี้ก็แบบนี้แหละปลากับข้าวนาวินนะนี่ให้ดูปิ้งไอ้เก๋าก่อนเดี๋ยวไม่เห็นไอ้เก๋านี่เก๋าก็มีเก๋าซุปปลาเนื้อดีครับดีหมดแล้วเนี่ยปลาข้างปานก็มีนี่ข้างปานน้ำใหม่เขาได้เขาบอกตัวเล็กสะบัดทิ้งหมดอ่ะปลาเหลืองเนี่ยทอดอร่อยยอดทอดอร่อยเนี่ยผมดื้อฮะฮะลมแรงๆนอนอยู่บ้านลมแรงนะครับดูปลาวันลมแรงฟังเสียงลมเข้าอยู่แล้วล่ะโทรศัพท์ยังไงเข้าปื้ดอยู่แล้วล่ะถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวเป็นร้อยเลยครับไล่กลับบ้านแล้วไม่ยอมกลับกันเนี่ยนาวินบอกอยากเหลือเกินโอเคโดนแล้วตัวเล็กเห็นมั้งหันมาให้ดูให้กล้องดูด้วยอ่ะไม่สวยครับวันนี้ลมแรงหาจุดยืนไม่ได้นี่ครับผ้าจับอ่ะเจ๊ดินนะที่มันแผลผ้าค่ะพี่นั่นผ้านี่ไม่ให้เจ๊10 ตัวทิ่ม10 ทีก็โอ้โหเรื่องนะลองปลาก่อนครับเอาเก๋านะเพิ่งจะลงไม่ใช่เลยโซ่อีกแล้วการจับไปแล้ว
ว์หน่อยนังการโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกขึ้นหน่อยยกขึ้นเห็นปลาหน่อยเร็วมาทางนี้นี่ยกมองไม่เห็นโซ่โอ้ลมมันแรงครับอยู่แน่นะเจ๊นะแน่ใจนะปลาเหลืองครับปลาเหลืองสบายตกปลาเล็กนะครับน้ำใหม่เราไหนโซ่โซ่กินแรงไงตายเนื้อเวียนมากินหลังคายังไม่กลางครับอากาศร้อนแต่มันมีลมช่วยหน่อยลมแรงครับกลางไม่ได้ลมมามันแรงโยกเทคนิคดีๆใส่เข้าไปหลุดไม่หลุดเขาซอกอ่ะหลุดไม่หลุดโอ้ยฟ้าฝนครับมาแล้วครับตัวใครตัวเผือกเด้อพี่น้องไม่ได้มันก็ได้เหมือนกันนะ มันได้น้อยเดี๋ยวนี้เอาใส่ลังเลยเปล่าทำไมเอาตะกร้าแดงใช่ไหมเอาไข่ออกแหลกที่เอาตะกร้าแดงใส่พวกนี้มาแล้วหนีฝนกันแล้วอยู่ไม่ได้แล้วครับเป็นไงนะพินฝนมาไล่ฝนฟ้าแบบนี้ครับผมอันตรายครับเข้าฝั่งใช่ครับตามทิมได้ครับผมครับก่อน2บรรยากาศเดี๋ยวรอเรือมารับ